เพื่อนๆครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยครูตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาทำกระบะแปลงปลูกผักแบบยกพื้นอีกรูปแบบหนึ่งจาก PVC เก่าๆที่ถูกรื้อถอนออกมาบ้างแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อมาดูแล้วเนี่ยข้อต่อข้องอต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกถอดออกมาก่อนเพื่อจะได้ขนาดที่เราต้องการนะครับดังนั้นวันนี้จึงเปลี่ยนแผนนะครับที่ตัดออกมาแล้วมันก็ยังมีท่อคาอยู่นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยครูจะพาเพื่อนๆมารื้อท่อออกจากข้อต่อข้องอต่างๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยมาวางแผนทำกระบะแปลงปลูกยกพื้นต่อไปครับจริงๆแล้วข้อต่อข้องอพวกนี้มันหลักการไม่ยากเลยครับครูเคยทำคลิปเกี่ยวกับการถอดท่อ PVC ออกจากข้อต่อไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับโดยอาศัยความร้อนจากกาวคลิกขึ้นไปดูด้านบนได้นะครับส่วนคลิปวันนี้เนี่ยครูจะอาศัยความร้อนจากอีกแหล่งหนึ่งโดยใช้ความร้อนจากการต้มนะครับไปดูครูทำเลยครับจะได้ทำตามครูได้ก็จะขอใช้พื้นที่แคบๆตรงนี้นะครับในการทำงานเพราะต้องใช้เตานะครับในการให้ความร้อนในการต้มน้ำพูดง่ายๆจริงๆหลักการนี้เพื่อนๆจากที่มาดูครูทำเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยแนะนำไว้ว่าให้ใช้ต้มก็ได้ไม่เคยลองนะครับแต่วันนี้จะมาลองดูว่าจะได้ผลไหมนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ผลนะเพราะว่ามันก็หลักการเดียวกันนะครับการให้ความร้อนเหมือนกันลองมาดูครับเดี๋ยวครูไปเตรียมน้ำก่อนอันนี้พอภาชนะมันเล็กก็ขอใช้พื้นที่อับลมสักนิดนะครับเพราะว่าต้องใช้ความร้อนตรงนี้มันเป็นที่โล่งเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งนี่ครับคือข้อต่อที่เราตัดออกมาจากท่อถามว่าไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดแล้วมันจะต้มได้ไง เอาละน่าจะกุดๆแล้วเนาะลองสักอันหนึ่งก่อนนะครับอีกอันนึงไปเลยไม่เสียเวลาดูว่าจะได้ผลไหมแต่มันก็น่าจะได้นะเพราะว่าหลักการเดียวกันความร้อนอาจจะยังไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าลมมันค่อนข้างแรงตรงนี้นะก็พยายามหาที่อับลมก็ได้อับด้านหน้าแต่มาด้านข้าง รอด้วยความใจจดใจจ่ออุปกรณ์ที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออุปกรณ์ที่ป้องกันความร้อนนี่ถุงมือถ้าไม่มีก็ผ้าคีริ้วก็ได้นะเอามาสำหรับรองมือกันร้อนกับตัวนี้ครับครีมเอาไว้ช่วยในการหยิบจับเอาแล้วนะดูซิว่าจะออกไหมนี่พยายามจะให้เห็นอุ้ยร้อน ต้องรีบทำด้วยนะเพราะว่าพอมันเย็นแล้วมันก็จะออกไม่ได้ละโอเคนี่ดูท่าว่าจะออกแล้วแต่ว่ามันก็จะม้วนๆอย่างนี้เอาออกแล้วนี่นะครับแต่ว่าปากมันก็จะเบี้ยวๆนะต้องเอาไปต้มเพื่อให้มันคืนตัวนะครับพอมองเห็นไหมเนี่ยกูก็ไม่แน่ใจต้มอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยถอดอีกข้างนึงอันนี้ครับอันนี้ที่ว่าถอดออกมาแล้วมันเบี้ยวเห็นไหมครับพอต้มเสร็จแล้วก็มันก็จะคืนรูปมากลมๆเหมือนเดิมก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับโอ้ยอันนี้แตกแล้วเอาอื่นพอจะไหวไหมโอ้โหอันนี้3ทางเลย อันนี้ก่อนแล้วกันโอ้อันนี้ง่ายง่ายเลยอันนึงโอ้อันนี้ยากโอเคก็มียากมีง่าย ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเดี๋ยวลองอันนี้อ๋ออันนี้ยากต้มอีกทีเดือดดีแล้วนะครับมาลองเลยลองดูสิว่าจะโอเคไหมเหนียวมากบิดเลยครับโอ้ออกแล้วโอ้ได้ทีนี้มันไม่เข้ารูปไม่คืนรูปก็จับไปต้มใหม่ซะเลยนะดูอันอื่นนี่สิได้ไหมยากบิดเลยครับโอเคสุดแล้วอันนี้ล่ะโอเคออกแล้วโอ้
มองเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า แต่ส่วนนี้ก็ไปต้มหน่อยนะครับเพราะว่ามันเบี้ยวๆอยู่เห็นไหมไปต้มสักนิดนึงให้มันคืนรูปนะครับลองดูอันนี้จะได้ยังนะครับจับบิดเลยโอ้นั่นโอ้อันนี้ก็ง่ายโอ้ไปต้มสักนิดนึงนะครับเพื่อให้มันคืนรูปก่อนแล้วเราก็จะได้จัดรูปทรงมันได้นี่ยังเบี้ยวๆอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยนี่เบี้ยวๆทำไงทำให้ดูนี่ทรงยังเบี้ยวๆอยู่นะครับเราก็หาท่อเนี่ยที่เศษท่อเนี่ยจับยัดเข้าไปเพื่อให้มันได้ทรงเดิมนะครับก็พอจะยัดได้แล้วยัดได้ทุกทางโอเคลองอันอื่นอุ้ยร้อนเนี่ยเบี้ยวๆนะฮะจับบีบสักนิดนึงเพื่อเอาท่อเส้นอื่นยัดนะครับแล้วก็จัดรูปให้มันพอที่จะขยับได้มันก็จะกลมแล้วในทีก็คือแช่น้ำเย็นเลยก็ได้นะครับแต่แช่น้ำเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะเอาตัวนี้ไม่ออก โอเคละพอยัดได้เนาะโอเคพอยัดได้ใช้ได้ละเดี๋ยวให้มันเย็นเองแล้วก็ปิดแก๊สก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับที่เพื่อนๆได้แนะนำเอาไว้ในคอมเมนต์ที่แล้วที่ครูเคยทำถอดท่อออกจากข้อต่อข้องอนะครับก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้เยอะเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นการทุนค่าใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่าไม่เคยเห็นไปทำตรงท่อประปาสักทีทำไปทำไมครับก็ไม่ได้ไปทำประปาอันนี้ไปทำอย่างอื่นนะก็หน้างานมันไม่ต้องใช้แบบนี้ครับ อันนี้เอามาใช้ทำภารกิจเฉพาะกิจเฉพาะอย่างนะครับก็เป็นว่าใช้ได้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำกันเข้ามาแล้วก็จริงๆครูไม่เคยลองทำก็พอจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็เลยคิดได้ก็เลยเอามาลองทำแล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันใช้ได้จริงไหมมันทำได้จริงไหมก็ได้จริงนะครับยากบ้างง่ายบ้างก็แล้วแต่ว่าปริมาณกาวที่เขาทาไว้ข้างในเนี่ยว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะครับบางอันก็ง่ายบางอันก็ยากแต่มันก็สามารถถอดออกได้จริงอันไหนที่มีแตกก็มีนะครับครูก็ทิ้งไปมันแตกก็มีไม่ได้ว่ามันจะดีได้เสียทุกอันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูก็จะเอาข้อต่อเรานี้นะครับไปประกอบกระบะแปลงปลูกแบบยกพื้นนะครับที่เกริ่นไว้แล้วเบื้องต้นแต่บางทีก็ต้องซื้อเพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วแต่รูปแบบที่ว่าเราต้องการจัดทำยังไงก็ต้องซื้อเพิ่มเติมมาบ้างแต่ส่วนในที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเอานะครับเอาของเก่ามาใช้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยเลยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ